คุณเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนถึงทำบุญมากมายทั้งสร้างวัดสร้างโบสถ์ถวายสังฆทานอย่างสม่ำเสมอแต่ในชีวิตกลับยังคงต้องเผชิญกับปัญหาและความทุกข์ซ้ำๆหรือในทางกลับกันบางคนไม่ได้ทำบุญใหญ่โตอะไรเลยแต่ชีวิตกลับราบรื่นมีแต่ความสุขความเจริญอะไรคือความแตกต่างระหว่างบุญสองประเภทนี้กันแน่ขอต้อนรับสู่พุทธสร้างสุขธรรมะเข้าใจง่ายนำทางใจสู่ความสุขค่ะหากคุณปรารถนาความสงบและปัญญาโปรดกดติดตามช่องพุทธสร้างสุขของเราไว้ได้เลยนะคะเพื่อไม่พลาดธรรมะดีๆที่จะนำทางใจคุณสู่ความสุขค่ะในสังคมปัจจุบันบุญดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นเหมือนการทำธุรกรรมหรือการลงทุนชนิดหนึ่งที่เราให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งไปเพื่อแลกกับผลตอบแทนที่จะกลับมาในภายหน้าทั้งในชาตินี้และชาติหน้าเราใส่บาตรเพื่อหวังให้ร่ำรวยเราปล่อยนกปล่อยปลาเพื่อให้พ้นจากเคราะห์ภัยเราไปวัดเพื่อขอพรให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาความคิดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดแต่ก็ไม่ใช่ความหมายที่สมบูรณ์ของคำว่าบุญและอาจเป็นเหตุผลที่ทำให้การทำบุญในบางครั้งไม่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้เร็วเท่าที่เราหวังหรืออาจทำให้เราผิดหวังและท้อแท้เมื่อสิ่งที่เราคาดหวังไม่เป็นจริงในวันนี้เราจะมาสำรวจความหมายที่แท้จริงของคำว่าบุญตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อค้นหาคำตอบว่าบุญแบบไหนที่จะสร้างผลลัพธ์ที่รวดเร็วที่สุดผลลัพธ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราได้ทันทีและผลลัพธ์นั้นเริ่มต้นจากที่ใดในความเข้าใจของคนส่วนใหญ่คำว่าบุญมักจะผูกติดอยู่กับการทำทานหรือการบริจาคในรูปแบบต่างๆเช่นการใส่บาตรการทอดกฐินทอดผ้าป่าการสร้างสิ่งปลูกสร้างในศาสนาหรือแม้แต่การช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ดีงามและควรทำแต่เรามักจะให้คุณค่ากับขนาดของบุญเหล่านั้นมากกว่าเจตนาที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังการกระทำเราอาจเคยได้ยินเรื่องราวของการแย่งกันเป็นเจ้าภาพงานบุญใหญ่การทำบุญเพื่อโอ้อวดหรือการบริจาคเพราะต้องการให้คนอื่นยกย่องสรรเสริญบุญที่เกิดขึ้นจากการกระทำเหล่านี้แม้จะยังคงเป็นบุญแต่ก็เป็นบุญที่ปนเปื้อนด้วยกิเลสซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์ดังนั้นผลที่เกิดขึ้นก็อาจไม่สมบูรณ์ตามที่หวังยิ่งไปกว่านั้นเรามักจะมองหาผลลัพธ์ทางโลกจากการทำบุญเราอยากรวยเราอยากหายจากโรคภัยไข้เจ็บเราอยากมีชีวิตคู่ที่ดีขึ้นและเรามักจะเข้าใจว่าบุญเป็นเหมือนเวทมนต์หรือเครื่องมือที่จะช่วยดลบันดาลให้สิ่งที่เราปรารถนาเป็นจริงได้ทันทีแต่ในความเป็นจริงแล้วธรรมะสอนเราว่าการกระทำทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำบุญหรือไม่ล้วนมีเจตนาเป็นตัวกำหนดผลลัพธ์พระพุทธองค์ทรงสอนเรื่องกรรมซึ่งหมายถึงการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนาเมื่อเราทำบุญด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์ผลของบุญย่อมบริสุทธิ์และส่งผลดีแต่หากเราทำบุญด้วยเจตนาที่หวังผลตอบแทนหรือมีกิเลสเป็นที่ตั้งผลที่เกิดขึ้นก็อาจจะตามมาได้ไม่ครบถ้วนหรือไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราปรารถนาบุญจึงไม่ใช่แค่การทำธุรกรรมทางศาสนาแต่คือการชำระล้างจิตใจของเราให้บริสุทธิ์ขึ้น
การทำบุญที่แท้จริงคือการทำไปเพื่อลดละความเห็นแก่ตัวเพื่อฝึกฝนความเมตตาและเพื่อพัฒนาจิตใจของเราให้ดีงามขึ้นต่างหากเมื่อเราเปลี่ยนมุมมองจากการทำบุญเพื่อเอามาเป็นการทำบุญเพื่อเป็นชีวิตของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแท้จริงเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงหลักธรรมที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10ซึ่งเป็นหลักการทำความดีในรูปแบบต่างๆที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความสุขและความเจริญอย่างยั่งยืนแต่ในบรรดาบุญทั้งหมดนั้นมีบุญอยู่3อย่างที่เป็นแก่นสารสำคัญที่สุดและเป็นรากฐานของการทำบุญทุกอย่างได้แก่ทานไมยศีลไมยและภาวนาไมยทานไมยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานบุญจากการให้ทานคือการให้วัตถุสิ่งของต่างๆไม่ว่าจะเป็นเงินอาหารเสื้อผ้าหรือแม้แต่ความรู้ซึ่งเป็นการลดละความตระหนี่และความเห็นแก่ตัวในใจของเราการให้ทานที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มูลค่าของสิ่งที่เราให้แต่อยู่ที่เจตนาของเราต่างหากการให้ทานด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์คือการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนไม่หวังการยกย่องสรรเสริญและมีความยินดีที่จะเห็นผู้อื่นได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราให้การให้เช่นนี้แม้จะเป็นของเล็กน้อยแต่ก็เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่กว่าการให้ของใหญ่โตแต่แฝงด้วยเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ศีลไมยบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลบุญจากการรักษาศีลคือการตั้งมั่นอยู่ในความดีงามไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นศีล5ที่เราคุ้นเคยกันดีคือพื้นฐานสำคัญที่สุดของมนุษย์การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดปดและไม่ดื่มสุราของมึนเมาคือการสร้างบุญที่ช่วยป้องกันไม่ให้เราสร้างบาปกรรมหรือการกระทำที่ส่งผลร้ายต่อตัวเราเองและสังคมการรักษาศีลไม่ได้เป็นเพียงข้อห้ามแต่คือการฝึกฝนสติและความสำรวมในการกระทำคำพูดและความคิดของเราซึ่งเป็นบุญที่สร้างความสงบสุขในใจได้ทันทีและป้องกันไม่ให้เราต้องทุกข์ใจจากผลของการกระทำที่ไม่ดีภาวนาไมยบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนานี่คือบุญที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่าเป็นบุญที่สูงสุดและให้ผลรวดเร็วที่สุดภาวนาหมายถึงการฝึกฝนและพัฒนาจิตใจให้ดีงามยิ่งขึ้นซึ่งครอบคลุมทั้งการทำสมาธิและการเจริญปัญญาการทำสมาธิคือการฝึกให้จิตใจสงบและตั้งมั่นส่วนการเจริญปัญญาคือการใช้สติใคร่ครวญถึงความจริงของสรรพสิ่งการเห็นความไม่เที่ยงแท้ของทุกอย่างการเห็นความทุกข์และการเห็นความไม่เป็นตัวตนหรือที่เรียกว่าไตรลักษณ์ทำไมภาวนาไมยจึงเป็นบุญที่ให้ผลสูงสุดเพราะบุญจากการทำทานและรักษาศีลเป็นการกระทำที่ช่วยลดละกิเลสจากภายนอกแต่ภาวนาไมยเป็นการกำจัดกิเลสที่รากเหง้าในจิตใจโดยตรงการภาวนาคือการสร้างสติซึ่งเป็นแสงสว่างที่จะช่วยให้เรามองเห็นจิตใจของตัวเองได้ชัดเจนขึ้นเมื่อเรามีสติเราจะรู้เท่าทันอารมณ์ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโลภความหลงเราจะไม่ถูกอารมณ์เหล่านั้นครอบงำทำให้เราสามารถตัดสินใจและกระทำในสิ่งที่ดีงามได้อย่างมีสติและปัญญาการให้ผลที่รวดเร็วของบุญภาวนาคือความสงบสุขที่เกิดขึ้นทันทีที่เริ่มฝึกฝนเมื่อใจสงบปัญญาย่อมเกิดขึ้นตามมาและเมื่อเรามีปัญญาเราก็จะสามารถมองเห็นทางออกของปัญหาต่างๆได้อย่างชัดเจนให้เราไม่ทุกข์ใจกับปัญหาเหล่านั้นมากเกินไปและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขในทุกขณะหลายคนอาจคิดว่าภาวนาเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องของพระสงฆ์หรือต้องไปปฏิบัติธรรมในวัดเท่านั้นแต่ในความเป็นจริงแล้วการภาวนานั้นสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆในชีวิตประจำวันของเราเพียงแค่เราตั้งใจและมีสติเริ่มต้นด้วยการฝึกสมาธิเบื้องต้นคุณไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงเพียงแค่เริ่มต้นวันละ5 ถึง 10 นาทีก็เพียงพอแล้วลองหาที่สงบนั่งหลังตรงสบายๆและใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมือในการกำหนดสติแค่รับรู้ว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกเป็นอย่างไรไม่ต้องบังคับไม่ต้องควบคุมแค่เป็นผู้เฝ้ามองลมหายใจไปเรื่อยๆเมื่อความคิดฟุ้งซ่านเข้ามาให้รับรู้ถึงมันและปล่อยให้มันผ่านไปอย่างสงบแล้วกลับมาอยู่กับลมหายใจอีกครั้งการฝึกเช่นนี้จะช่วยให้จิตใจของเราค่อยๆสงบและตั้งมั่นขึ้นการเจริญสติในชีวิตประจำวันสติไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในขณะที่เรานั่งสมาธิแต่เราสามารถนำสติมาใช้กับทุกกิจกรรมที่เราทำในแต่ละวันได้เช่นขณะเดินรับรู้ถึงความรู้สึกขณะเดินการยกเท้าก้าวเท้าและวางเท้าขณะรับประทานอาหารรับรู้ถึงรสชาติกลิ่นสัมผัสของอาหารเคี้ยวอย่างมีสติขณะทำงานจดจ่อกับงานที่อยู่ตรงหน้าอย่างมีสติไม่ปล่อยให้ความคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นขณะพูดคุยตั้งใจฟังสิ่งที่คู่สนทนาพูดอย่างมีสติไม่คิดถึงสิ่งที่จะพูดต่อไปการทำเช่นนี้จะช่วยให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะได้มากขึ้นและลดความฟุ้งซ่านในใจลงได้ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขมากขึ้นภาวนาไม่ได้มีแค่การนั่งสมาธิเท่านั้นนอกจากการนั่งสมาธิแล้วภาวนายังครอบคลุมถึงการฝึกฝนจิตใจในด้านอื่นๆอีกด้วยการเจริญเมตตาคือการฝึกแผ่เมตตาให้กับตนเองและผู้อื่นให้มีความสุขให้พ้นจากความทุกข์เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนแล้วจึงแผ่ไปให้คนที่อาศัยอยู่ด้วยครอบครัวเพื่อนและสรรพสัตว์ทั้งหลายการฝึกเมตตาจะช่วยให้จิตใจของเราอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความเมตตามากขึ้นการใคร่ครวญธรรมะคือการใช้ปัญญาพิจารณาหลักธรรมคำสอนต่างๆที่เราได้เรียนรู้มาและนำมาปรับใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราจากที่เราได้สำรวจกันมาทั้งหมดเราสามารถสรุปได้ว่าบุญนั้นมีหลายรูปแบบแต่บุญที่ให้ผลลัพธ์ที่รวดเร็วและยั่งยืนที่สุดไม่ใช่บุญจากการให้ทานหรือการรักษาศีลที่ปราศจากการพัฒนาจิตใจแต่คือบุญจากการเจริญภาวนาไม่ใช่ว่าการให้ทานหรือรักษาศีลไม่ดีแต่เมื่อบุญเหล่านั้นถูกทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์และประกอบด้วยปัญญาที่เกิดจากการภาวนาแล้วผลของบุญย่อมยิ่งใหญ่และมั่นคงกว่าการให้ทานที่ประกอบด้วยการเจริญปัญญา
คือการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนและมีความสุขจากการให้จริงๆการรักษาศีลที่ประกอบด้วยการเจริญภาวนาคือการรักษาด้วยสติและเข้าใจในความสำคัญของมันอย่างแท้จริงดังนั้นคำตอบของคำถามที่ว่าบุญแบบไหนที่สร้างผลลัพธ์เร็วที่สุดจึงไม่ใช่บุญที่ยิ่งใหญ่ในสายตาคนอื่นแต่เป็นบุญที่เราทำด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ที่เริ่มต้นจากการพัฒนาจิตใจของเราเองและเมื่อเรามีจิตใจที่สงบมีสติและมีปัญญาแล้วการทำความดีอื่นๆจะตามมาเองอย่างเป็นธรรมชาติบุญนั้นจะสร้างผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิตเราได้อย่างรวดเร็วและยั่งยืนขอให้ทุกท่านเริ่มต้นทำบุญด้วยการหันกลับมาดูแลจิตใจของตนเองก่อนเป็นอันดับแรกเพราะเมื่อจิตใจของเราดีงามแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตก็จะดีตามไปเองค่ะธรรมะเข้าใจง่ายนำทางใจสู่ความสุขขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ